รัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันเสาร์ที่9อ่าเวลามันเปลี่ยนไวนะแป๊บๆก็ไปไวเราก็ต้องมาขวนขวายในการที่จะอ่าทำบุญทำทานศึกษาปฏิบัติธรรม เมื่อวานวันเสาร์ทางวัดก็มีงานเต็มอาตมาก็ตั้งแต่เช้ายันเย็น4-5โมงเย็นนะแล้วก็จากนั้นก็ทำงานของวัดอีกนะก็2ทุ่มนะตั้งแต่6โมงเช้าถึง2ทุ่มเนี่ยไม่หยุดเลยนะแต่ก็เรื่องราวที่น่าอ่าฟังแล้วก็เรื่องราวที่ทำให้รู้สึกปลื้มใจก็มีมากเช่นกัน ก็มีช่วงเช้าที่อ่าฝรั่งเขามาฝึกปฏิบัติธรรมที่จัดคอร์สเอาไว้ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายก็อ่าให้พวกเขาได้เล่าประสบการณ์ให้ฟังพวกเขาส่วนหนึ่งนะเขาก็บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นก็มีปัญหาแล้วก็มีความคิดอยากจะมาศึกษา มาแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือเป็นสถานที่ใช่เลยและสมาธิช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะและก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มที่จะรู้การเคลื่อนย้ายของจิตและในขณะเดียวกันก็คือเวลาที่เกิดปัญหาต่างๆก็สามารถที่จะรับได้เร็วขึ้นนะแล้วก็รู้สึกบางทีเกิดปีติตื้นตันใจอยากร้องไห้ก็มีฝรั่งท่านหนึ่งนะก็บอกว่าวันวันพุธที่แล้วหลังจากทำสมาธิก็เกิดมีความรู้สึกว่าได้ของอะไรที่แบบสำคัญแต่ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้กายกับใจนั้นมันคนละส่วนกันและความคิดก็เป็นคนละส่วนกันและความคิดนั้นถ้าหากว่าเรายอมรับไม่ได้หรือว่ากำหนดไม่ทันมันก็จะส่งผลให้อ่าความคิดนั้นจะมาครอบงำตนเองและเราก็คิดว่ามันเป็นเราเป็นเราเป็นนั่นมันก็ฟุ้งซ่านเครียดก็เป็นเหตุก็ทำให้มีปัญหาทางจิต แต่เมื่อมาทำสมาธิอยู่ระยะหนึ่งตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มเห็นความคิดเหล่านั้นเริ่มเห็นความคิดเหล่านี้มาครอบงำและเริ่มเห็นว่าตัวความคิดนั้นคือตัวเราอะไรเป็นต้นเมื่อเห็นอย่างนั้นก็เกิดความรู้สึกปีติยินดีแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในการปฏิบัติธรรมก็เลยร้องไห้ว่างั้น ร้องไห้จนแบบว่าวันพฤหัสนี่ไม่อยากจะออกจากบ้านอยากจะอยู่ในปีติของตนที่ได้เกิดแล้วก็พยายามฝึกมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดก็คือว่าสถานที่นี้แหละเป็นสถานที่ที่ฉันจะเอามาแล้วก็ฉันคิดว่าอันนี้แหละคือสถานที่ที่จะช่วยฉันได้นี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่โยมเขาเล่าให้ฟังก็รู้สึกมันก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งผู้หญิงอีกท่านหนึ่งก็เป็นคนที่อ่ามีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยเรียกอะไรphobia ก็คือกลัวนะเกิดอะไรก็กลัวไปหมดนะก็เลยเป็นเหตุเพื่อหาตนเองก็ไปฝึกมาเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำนู้นทำนี้มาโดยตลอดคราวนี้ความรู้สึกที่มันเป็นอย่างนั้นมาเป็นเหตุเขาก็เลยได้ไปศึกษาเรื่องการให้คำปรึกษา
เมื่อไปศึกษาคานให้คำปรึกษาแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างมากกว่านี้ก็เลยค้นหามาเจอการเจริญกรรมฐานอันนี้เขาก็มาฝึกได้5 อาทิตย์นะครับแล้วก็อาทิตย์ที่แล้ววันพุธที่แล้วเขาก็มาฝึกอีกเขาก็อยู่ในโครงการการสอนกรรมฐานเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเช่นกันเขาก็เลยเล่าให้ฟังถึงว่า คำสอนในการปฏิบัติธรรมด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรที่ไม่มากมายแต่ในขณะเดียวกันหลังจากฟังการบรรยายแล้วก็การแนะนำการปฏิบัติธรรมเนี่ยดูเหมือนง่ายนะและพุทธศาสนาเนี่ยดูเหมือนง่ายเหลือเกินทุกอย่างก็ไม่เป็นไรทุกอย่างก็มีสติปล่อยไปกำหนดรู้ไป อาดูเหมือนง่ายแต่เวลาทำจริงๆนั้นยากนะยากจริงๆแล้วก็ครั้งที่แล้วที่พานั่งประมาณสัก25นาทีนะเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้เขาเล่าให้ฟังก็คือการนั่ง20นาทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยยากมากนะแต่การนั้นเนื่องจากว่ามีหลายคนนั่งอยู่นิ่งๆเขาก็เลยพยายามนั่งนิ่งๆแล้วก็พยายามพิจารณาดู เขาก็เลยได้เห็นว่าการที่เราจะอยากจะเคลื่อนย้ายตรงนั้นตรงนี้นี่ก็คือมันเป็นเรื่องของจิตทั้งนั้นเลยจิตรับรู้เรื่องความเคลื่อนย้ายคืออ่าเจ็บปวดหรือว่าบางทีไม่มีเจ็บปวดแต่จิตไม่นิ่งมันก็เลยเป็นเหตุอยากจะทำนู่นอยากจะทำนั่นก็คือจิตสั่งให้ทำแต่เราก็ทำแล้วก็เราก็เคลื่อนย้าย แต่นี่เขาก็เล่าให้ฟังก็คือบางครั้งบางคราวเขามีความรู้สึกว่าจิตมันนิ่งจิตเวลานิ่งอยู่เนี่ยร่างกายเราก็นิ่งเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า Amazing มากนะเขาก็พูดให้ฟังอย่างนี้ทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ถึงจะเขาปฏิบัติยังไม่นานแต่ก็ได้ฝึกฝนนะ ตั้งใจทำมันก็เป็นเหตุทำให้เขาก็เกิดความภาวะเช่นนี้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะอันนี้หลังจากนั้นก็อาตมาก็ปล่อยให้ผู้ช่วยดำเนินต่อไปให้เขาเอกช่วยกันสอนแล้วก็อยู่กับพวกเขาปฏิบัติไปอีก2 ชั่วโมงปกติเขาจะมาฝึกกัน3อาตมาก็อยู่ช่วงชั่วโมงหนึ่งนะจากนั้นอาตมาก็มาสอนกับเด็กๆเด็กๆก็น่ารักกันดีเด็กๆก็มีด้วยกันเมื่อวานนี้ก็13คนแล้วก็มีผู้ใหญ่อีกหลายท่านห้องเล็กๆกลายเป็นห้องแคบไปเลยนะก็เด็กๆก็มาอาตมาก็พูดเล่นๆกับเด็กนะว่าเด็กๆเขาตั้งใจมาจริงหรือไม่มาหรือไม่อยากมาแต่พ่อแม่บังคับมาคนส่วนใหญ่ก็ดูแล้วก็พ่อแม่บังคับมานะแต่อันนี้ก็อาตมาก็ได้พูดเล่นกับพวกเขาแล้วก็เล่านิทานเรื่องราวต่างๆให้เขาเพลินๆไปก่อนสนุกสนานไปก่อนให้หัวเราะไปก่อนเสร็จแล้วก็พานั่ง ช่วงที่พานั่งนั้นอาตมาก็ใช้อยู่3วิธีการที่ผ่านมาตลอดเพื่อให้เด็กๆเขาไม่เหงาแล้วก็เด็กๆเขาสามารถทำได้อันที่1ก็คือเคลื่อนย้ายมือเหมือนหลวงพ่อเทียนก็คือนับเด็กเขาก็ทำได้แล้วก็ไม่เบื่ออืมช่วงแรกก็ให้ทำตามหลังจากนั้นก็ให้หลับตาแล้วก็ให้ทำหลังจากนั้นก็ให้ทำเองให้นับเองในช่วงเวลาที่หลับตาแล้วก็ทำตามอาตมาก็ลืมตาดูพวกเขาแล้วก็ช่วงที่อาตมาไม่พูดแล้วก็ให้พวกเขาทำกันเองก็ดูพวกเขาก็ตั้งใจทำดีนะพวกเขาก็พยายามจะจำท่า
ท่าการเคลื่อนย้ายของมือบางคนก็กลับไปกลับมาบ้างบางคนก็ทำได้ต่อเนื่องบ้างแต่เรื่องแต่เรื่องที่น่าสนใจตรงที่คือเด็กๆเขาตั้งใจทำนะทั้งๆที่เด็กๆตอนแรกก็บอกว่าง่วงนอนนะตอนแรกก็บอกว่าไม่ค่อยแฮปปีเท่าไรแต่ก็อ่าพวกเขาหลังจากได้พูดคุยกันก็ตั้งใจทำนะ จากนั้นก็ทำไปสักระยะหนึ่งเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็ตีระฆังให้เขาฟังเสียงให้ฟังเสียงจนเสียงมันหายไปก็ให้เขาตั้งใจฟังไม่ให้มีความคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกซ้อนให้ดูความดูเสียงที่มันเข้ามากระทบหูและที่ผ่านมาอาตมาสังเกตดูก็คือว่าไม่นานทั้งๆที่เสียงมันยังดังอยู่แต่พวกเขาก็จะอ่าขยับเคื้อนแล้วนะอันนี้การขยับของพวกเขาก็เริ่มน้อยลงนะเริ่มน้อยลงแทบจะไม่ค่อยมีใครแล้วเพราะว่าพวกทุกคนก็จะตั้งใจฟังเสียงที่ระฆังดัง อันนี้หลังจากได้ทำ2-3ครั้งเรียบร้อยก็จะให้ดูลมหายใจสูดลมหายใจเข้ายาวแล้วก็ปล่อยนะช้าๆอะไรอย่างงี้ในช่วงเวลาที่สูดลมหายใจเข้ายาวๆแล้วก็ปล่อยช้าๆนี่ก็จะให้ดูความรู้สึกความอ่ฟุ้งซ่านต่างๆแล้วก็ตัวอย่างที่เขาให้ปกติจะให้เขาก็คือใจของเราเนี่ยเหมือนลิงที่กระโดดโน่นกระโดดนี่ไปเรื่อยไม่นิ่ง จากต้นไม้นั้นก็ไปต้นไม้นู้นก็กระโดดไปเรื่อยๆใจเหมือนกันเป็นอย่างนี้แต่นี้ก็พยายามจะสอนพวกเขาว่าเวลาที่ใจมันหนีไปในอารมณ์อื่นๆความรู้สึกต่างๆเหมือนลิงมันกระโดดจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็พยายามดึงเอาไว้แล้วก็ให้มาดูลมหายใจเข้าออกเอาไว้เด็กๆเขาก็ทำได้ดีนะโดยเฉพาะเวลาที่เอายกตัวอย่างเป็นลิงมาเนี่ยเด็กส่วนใหญ่ก็จะหัวเราะขึ้นมาก็มีนะแล้วก็ให้ทำสักระยะหนึ่งนะจากนั้นก็แผ่เมตตาซึ่งเด็กๆเขาก็ตั้งใจทำได้ดีอันนี้ก็คือช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรมของเด็กๆนะก็คือช่วงเวลาที่ปฏิบัติธรรมของเด็กก็จะพาสวดมนต์ก่อน พาสวดมนต์เสร็จแล้วก็เล่านิทานเสร็จแล้วก็พานั่งสมาธิและหลังจากพานั่งสมาธิเสร็จก็จะให้แบ่งเป็นห้องๆแล้วก็มาเรียนธรรมะกันไปที่วัดก็เนื่องจากว่าสถานที่ก็ยังแคบแล้วก็อ่าผู้ที่จะมาช่วยในการสอนมันก็ยังน้อยก็เลยแบ่งเป็น2ห้องห้องหนึ่งก็คนที่มีอายุน้อยกว่า10ขวบก็ให้อยู่ห้องหนึ่งแล้วก็มากกว่าก็มีอยู่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งก็สอนพุทธประวัติศีล5อีกห้องใหญ่ก็เรียนธรรมะกันไปแล้วแต่เทอมนะปีละ2ครั้งที่เราเปิดแต่ละครั้งก็สอนเรื่องอืมแต่ละเทอมมันก็จะแตกต่างกันไปก็เด็กๆก็จะได้เรียนธรรมะกันนะจากนั้นก็ช่วงถวายเพลก็เด็กๆก็จะมีส่วนร่วมในการถวายเพลก็คือเรียนรู้ในการที่จะรักษาศีล5การให้ทานนะแล้วก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะแล้วก็กินพร้อมๆกันนั่นก็เป็นการแสดงความสามัคคีกัน นี่ก็คือเด็กๆอะนะก็เด็กๆเขาก็อ่าสนุกสนานดีนะแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันกินข้าวเสร็จเด็กๆก็ต้องไปอ่าฝึกพวกคาราเต้ต่ออีก2ชั่วโมงอืมในช่วงเวลาที่2ชั่วโมงที่เด็กๆเขาไปเล่นก็เอาพ่อแม่เนี่ยมาสอนธรรมะต่อนะสอนธรรมะนี่ก็อ่าในลักษณะของสนทนานะ เราสังเกตดูเวลาที่สนทนาธรรมะเนี่ยอาตมาสังเกตมาก็คือว่าอ่าคนศรีลังกาเนี่ยจะมีความรู้เรื่องธรรมะเยอะพอสมควรแล้วก็บางทีก็สามารถยกธรรมะเป็นภาษาบาลีมาก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวนี้
ในขณะเดียวกันก็อ่าเวลาที่จะสนทนากับพวกเขานะก็ต้องยกคาถาขึ้นมาบ้างยกพระสูตรขึ้นมาบ้างก็เป็นสนทนากันอันนี้เมื่อวานนี้ก็ได้มีพูดถึงเรื่องนะอ่าอย่างหนึ่งก็คืออาตมาเคยเล่าให้ฟังแล้วก็พาปฏิบัติธรรมว่านิพพานมีอยู่เส้นทางที่จะเดินทางไปนิพพานก็มีอยู่ แต่คนที่จะเข้านิพพานนั้นไม่มีนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้เหมือนกันนิพพานมีอยู่เส้นทางที่จะเดินทางมีอยู่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อไปนิพพานแต่ไม่มีใครไปนิพพานนี้นะอาตมาก็เคยเล่าให้ฟังนะว่าการปฏิบัติธรรมนั้นบางทีปฏิบัติธรรมแล้วได้สภาวะโน่นสภาวะนั่นไปถึงจุดนั้นจุดนี้มีอยู่ แต่ว่าคนที่จะอยู่ในสภาวะนั้นหรือว่าจุดนั้นจุดนี้หรือว่าขั้นนั้นขั้นนี้นั้นน่ะจะไม่มีนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นการขัดแย้งความที่มีสัญญาที่ว่ามีตัวตนเราเขามีอยู่สัญญานั้นก็จะถามเราอยู่ตลอดเวลาว่าหลังจากนี้เราจะเป็นอะไรหรือหลังจากตายแล้วเราจะไปไหนหลังจากถึงพระนิพพานแล้วเราจะอยู่ตรงไหนอะไรคำถามตรงนี้อันนี้ ตัวเราคำว่าตัวเรานั่นก็คืออาตมาก็เลยได้เล่าคือเมื่อเขาถามขึ้นมาว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้อาตมาก็เลยถามเข้าไปว่าคำว่าตัวเรานั่นก็คือเราสามารถพูดได้หลายแง่หลายมุมตัวเราในที่นี้ง่ายๆก็คือรูปกับนามหรือให้ขยายเข้าไปก็คือเป็นบรรจขันธ์ก็ตาหูจเบญจขันธ์ก็คือรูปเสียงกลิ่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในขณะเดียวกันก็คือถ้าแบ่งเป็นอายตนะ6ก็จะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายและใจอาอันนี้คือตัวเราอันนี้ในอ่าลักษณะที่เป็นสมมุติขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือนามรูปเนี่ยมันเป็นมีอยู่จริงอันนี้มันจะมีอยู่ก็เพราะเนื่องจากว่าอ่าเราเกิดมาแล้ว แต่นี่สาเหตุที่เราเกิดมาก็คือเพราะว่าเรายังยึดติดในอ่าสัญญานั้นอยู่ยึดติดในขันธ์5นั้นอยู่นั่นแหละเป็นเหตุที่เรียกว่าเบญจอ่าการยึดติดนะอุปาทานขันธ์เป็นเหตุให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏแต่คราวใดก็ตามที่เราเห็นอ่าขันธ์5ตามความเป็นจริงนะ เมื่อนั้นก็จะไม่มีตัวตน เราก็จะเห็นว่ารูปก็ไม่ใช่ตัวเรารูปนั้นไม่ใช่เราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่ตัวเราอันนั้นก็ไม่ใช่เรามันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นอาศัยเรื่องอื่นๆมันมีการสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นในคราวสุดท้ายแล้วเมื่อเห็นสภาวะต่างๆตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือรูปนามเป็นของเรามันเป็นอนิจจังอ่ามันเป็นอนัตตานั้นทีนี้บุคคลที่ยังบุคคลที่ยังมีการยึดติดในสภาวะนั้นว่าตัวเรานั่นก็หมายความว่าเรายังมีตัวตนอยู่ ตราบใดที่เรายังมีตัวตนอยู่เราก็จะถามหากันว่าหลังความตายนั้นเราจะไปที่ไหนหรือว่าเมื่อไปถึงพระนิพพานแล้วเราจะไปถึงที่ไหนและเราจะอยู่ตรงไหนนี่คือคำถามนี้จะมีเพราะยังมีตัวเราอยู่เรายังมียึดติดอยู่ถึงจะไม่ได้ยึดติดในรูปรูปสัญญาหรือรูปแต่ว่าเรายังมียึดติดอยู่ในวิญญาณนั่นก็คือจิตหรือว่าเรานั่นเอง ที่ว่าอัตตาเราตัวเราจะอยู่ตรงไหนนั่นเองดังนั้นการฝึกฝนปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนานั้นก็คือเพื่อลดอัตตาและไม่ให้มีอัตตาเมื่อไม่มีอัตตาแล้วอ่า
เรารู้อัตตาเป็นตัวจริงของจริงว่าคือเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีตัวตนเมื่อไม่มีตัวตนนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเข้าสู่เนี่ยพระนิพพานนั่นเองนะเราก็ต้องเข้าใจก็คือว่านิพพานตรงนี้ก็คือตรงนั้นเนี่ยคือไม่มีตัวตนแล้วอันนี้ถามว่าพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานกับนิพพานตอนไหนก็คือนิพพานตอนที่พระพุทธเจ้าทรงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะการบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็คือนิพพานแต่นี่เรียกว่าสัพปาทิเสสนิพพานก็คือหมายถึงว่ามาเบญจขันธ์อย่างเบญจขันธ์ทั้ง5นี้ยังมีอยู่ แต่ปรินิพพานก็คือไม่มีแล้วเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานก็คือไม่มีขันธ์5ให้ปรากฏแล้วดังนั้นตราบใดที่ขันธ์5ยังปรากฏอยู่เรียกว่าโสอุปาทิสนิพพานหรือหลังจากที่เป็นพระอรหันต์แล้วยังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะตอนนั้นน่ะถึงจะมีขันธ์5แต่ไม่มีการยึดติดยึดมั่นถือมั่นนะอันนี้ก็คือเป็นเหตุ ว่าตัวเรานั้นคือคนที่เข้านิพพานนั้นไม่มีคนที่อยู่ในนิพพานนั้นก็ไม่มีนะมีแต่ผู้เดินทางแม้เดินทางช่วงเวลาเดินทางนั้นถ้าหากว่าถึงขั้นใดขั้นหนึ่งทางอริยบุคคลเช่นโสดาบันนี่ก็ไม่มีเรียกว่าละสักกายทิฏฐิในความเห็นแปลเบญจขันธ์ว่ามีเป็นตัวเราและเขานั่นเองไม่มี อาตมาก็เลยได้เล่าให้ฟังดังนี้ว่าเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือเพื่อละความมีตัวตนในสมมุติธรรมนั้นอาจจะมีแต่ปรมัตถธรรมนั้นไม่มีเราก็ต้องเข้าใจในด้านปรมัตถธรรมว่านามรูปนั้นไม่มีจริงเราก็ไม่มีจริงเราและนามรูปนั้นมีเพราะเหตุอาศัยซึ่งกันและกัน มันเกิดขึ้นเพราะอาศัยการยึดติดหรือกรรมที่เราสร้างเอาไว้แล้วยังยึดติดอยู่ในกรรมของนั้นๆเป็นเหตุเราก็เลยต้องมามีตัวตนอยู่แต่โดยปรมัตถธรรมแล้วตัวตนนั้นจะไม่มีอันนั้นเวลาเข้านิพพานก็จะหรือเข้าพระนิพพานเข้าไปบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็จะไม่มีตัวตนนั่นเอง แต่กันนั้นก็ตามทุกวันนี้เนี่ยก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่อยากจะได้ใบประกาศว่าเป็นพระโสดาบันบ้างใบประกาศว่าเป็นพระสกทาคามีบ้างพระอรหันต์บ้างก็มีเหมือนกันแต่กันอันนี้ก็ยกขึ้นมาโยมเขาก็ยกขึ้นมาว่าในศรีลังกาเนี่ยมีหลายสำนักก็ให้ไปฝึกสมาธิเสร็จแล้วก็ ให้ใบประกาศว่าเป็นโสดาบันสกทาคามีเป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะแม้สมัยพุทธกาลก็มีเหมือนกันนะมาพุทธเจ้าท่านก็ต้องไปเคลียร์เหมือนกันแต่ท่านก็ไม่ประนามนะคนที่ประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์แต่ทั้งที่ยังไม่เป็นแต่พระองค์ก็ไม่ได้ติเตียนแต่พระองค์ก็ตรัสว่ายังดีกว่าและท่านก็จะแสดงธรรมเพื่อให้บรรลุธรรมตามความคิดของพวกเขานะในแม้ปัจจุบันนี้ถึงจะมีก็เป็นเรื่องของที่เป็นเรื่องธรรมดาที่อยากมีตัวตนนะที่เราเพื่อเรามีตัวตนเพื่อให้คนอื่นเขาเคารพนับถือหรือว่าเพื่อให้คนอื่นเขายกย่องก็คือเหมือนกับว่าเพิ่มอัตตาให้กับตนเองนั่นเองที่จริงแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือละอัตตานั่นเองคือไม่มีตัวตนนะในไม่แน่แม้ในพระพุทธกาลพุทธศาสในสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมีอยู่แล้วในสมัยพุทธกาลแต่พุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ติเตียนเพียงแค่สอนต่อให้เห็นสภาวะต่างๆเพื่อให้บรรลุนั่นเองดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็มีมาอยู่ตลอดเวลาเช่นกันนะแต่เรื่องสำคัญก็คือว่าเรานั่นแหละเราต้องฝึกฝนว่าอ่าเราเขานั้นมีหรือไม่มีนะเราที่ยึดติดอยู่ในความเป็นต้นความเป็นนั่นเช่นเป็นครูบ้างเป็นอาจารย์บ้างเป็นอ่า
อะไรเอ่ยผู้บริหารบ้างเป็นหัวหน้าบ้างเป็นชาวนู้นชาวนี้บ้างเป็นคนนั้นคนนี้บ้างที่เรายึดติดอยู่นั้นน่ะโดยสมมุติธรรมมันก็ควรจะมีแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรที่จะยึดติดนะในแล้วก็ยึดถือมาว่าเป็นของเราหรือว่าเป็นเราที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านตรัสเอาท่านสอนเอาไว้ที่ว่าอ่าตัวกูของกูนั่นเองนะ เราก็ไม่ควรที่จะมีในสภาวะนั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีสภาวะนั้นได้นะเรานี่แหละก็จะได้ย่นระยะเวลาในสังสารวัฏหรืออาจจะบางทีบุญวาสนาหรือบุญบารมีที่เราได้สังสมมาเป็นเหตุทำให้เราอาจจะบรรลุในชาตินี้ก็เป็นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้แล้วนี่ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าการปฏิบัติธรรมนั้นน่ะมีความสำคัญต่อเราขนาดไหนบางทีเราทำแค่นิดๆหน่อยๆแต่ทำต่อเนื่องก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เปลี่ยนความคิดได้แล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของตนให้เหมาะสมแล้วก็ทำให้มีความสุขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยเราก็ควรจะทำไปเรื่อยๆทำไปต่อเนื่องไม่นานนักเราก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงไม่นานนักเราก็จะรู้อ่ารูปนามของตนเองที่แท้จริงและในการยึดติดที่มีอยู่ต่อในรูปนามนั้นเราก็จะรู้ได้ชัดเจนและเราก็เข้าใจก็คือโดยปรมัตถ์แล้วไม่มีอะไรเหลืออา แล้วเราก็จะไม่มีคำถามว่าหลังความตายหลังเข้าปรินิพพานหรือหลังบรรลุเป็นพระอรหันต์เราจะอยู่ตรงไหนหลังไปนิพพานแล้วจะเป็นตรงเราจะไปอยู่ตรงไหนความคิดนั้นก็จะหายไปพูดถึงเรื่องความนิพพานเนี่ยก็ทำให้นึกถึงฝรั่งคนหนึ่งที่มาปฏิบัติธรรมมาได้น่าจะ3 ครั้งแล้วก็วันหนึ่งก็ได้พูดถึงเรื่องนิพพาน เขาก็ได้ถามพระนิพพานอยู่หลังจากนิพพานแล้วเราจะอยู่ตรงไหนก็บอกว่าหลังจากนิพพานแล้วเราก็จะไม่มีอันนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าปฏิบัติธรรมไปเพื่อไม่ให้มีแล้วจะทำเพื่ออะไรนะในนี้ก็คือความเข้าใจผิดของเขาหลังจากนั้นเขาก็เลยไม่มาปฏิบัติธรรมเพราะเขายังไม่เข้าใจเรื่องหลักธรรมที่แท้จริงหรือความเป็นไปของธรรมชาติที่แท้จริงเพราะว่ายังมีการยึดติดในตัวตนตัวอัตตานั้นมีอยู่ก็เลยแม้หลังความตายเขาก็ยังอยากมีที่ที่จะอยู่หรือว่าอยากจะมีที่ที่ไปแล้วมีความสุขที่เป็นนิรันดรตามศาสนาอื่นๆที่เขาสอนเอาไว้นั่นเอง แต่หลักธรรมของพระพุทธศาสนานั้นคือตรงกันข้ามนั่นก็คือไม่ให้มีเมื่อไม่ให้มีนั่นก็คือเท่ากับไม่ให้มีทุกข์ไม่ให้เกิดไม่ให้ตายไม่ให้เจ็บไข้ไม่ให้มาชรานั่นเองนั่นก็คือจุดหมายสูงสุดทางพระพุทธศาสนานะแต่ฉะนั้นบางทีดูแล้วก็หดหู่เหมือนกันที่หดหู่ก็เพราะว่าเรายังยึดติดในตัวตนอยู่ แต่ถ้าเข้าใจว่าตัวตนนั้นโดยปรมัตถ์แล้วจะไม่มีเมื่อนั้นแหละเราก็จะเข้าใจว่าโอ้ที่ไม่มีนั่นแหละดีเราก็จะได้มุ่งหน้าสู่ปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หรือเข้าถึงพระนิพพานนั่นเองก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคนนะก็พอสมควรแก่เวลาในการเล่าเรื่องราวและมาให้ฟังนะต่อแต่นี้ไปเราก็จะได้ปฏิบัติธรรมพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านนั่งสบายๆนะนั่งสบายๆแล้วก็ปล่อยวางหน้าที่ธุระการงานแล้วก็น้อมจิตมาพักใจไว้กับอารมณ์กรรมฐานของตนอืมพักใจไว้กับอารมณ์กรรมฐานของตนจะเป็นอะไรก็ได้ที่ตนเองถนัด หรือว่ายกขึ้นมานะให้เหินลมหายใจเข้าออกและหน้าท้องที่พองยุบนะหรือสัมมาอรหังหรือพุทโธอันไหนที่ถูกจริตกับตนเอง
ก็ใช้เวลากำหนดอารมณ์กรรมฐานของตนไปสักระยะหนึ่งให้เกิดความสงบทางจิตจากนั้นก็หลังจากรู้ว่าจิตของตนนั้นเข้าสู่ความสงบแล้วก็ไม่ได้ติดอยู่กับความสงบนั้นก็ค่อยมาพิจารณาถึงเรื่องราวต่างๆสภาวะต่างๆที่มันปรากฏขึ้น ให้พิจารณาตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริงและปล่อยวางไปไม่ยึดติดไม่ยึดเอาไม่ถือเอาไม่ติดอยู่ในนั้นรู้แค่รู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลานะขอให้ตั้งใจปฏิบัติต่อไป
พอสมควรแก่เวลาสัพเพบุตตาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง